และให้ตุนตัวส่วนKeychron K4 version 2มอ Keychron keyboard mechanical keyboard wireless unboxing เด้อันที่ตอนนี้ให้Keychron.in ตริงกับ3มอส่วน Blue Dart ที่นั่นโหลดเท่านั้นให้มันห้องชินโดนั่นนี่ Keychron ที่ mechanical keyboard อันนี้มอส่วนอามาที่ลูกศิษย์นักชิมใช่ไหมจะว่าก็จุนขัดตายันเม็ดเกะเวกขัดดอนเมตรหอมตุกไอ้ฮีนี่ตานี่Keychron K4 96% wireless mechanical keyboard มอ version 2ได้อินเดียมอ Keychron.in เว็บไซต์ปัจจุบันเข้ามาเอามา Keychronindia.in ตีเลย Keychron.in ตีเข้ามาค่ะ Keychron.in ก็เป็นภาษาตัวนี้อย่างนี้ไอ้เป็กชักครับไม่เอาอันคงเลยมาแล้วแต่เฮียนี้อากาศ instruction เดี๋ยวเรา Bluetooth connection เตะอารอนเสียส่วนคีย์บอร์ดกันที่มาเองว้ายให้ตินกันด่าลกของดังเป็นลกของแต่เฮียนี้ให้เจ้าquick start guide ประมาณนี้ส่วนUSB และ Type C ตามมา wired ปนเทีย wireless ทั้งหมดของกันสามารถส่วนให้ที่ extractor มาทำบัตรลักส่วนนะส่วนบอกว่าส่วนไอ้เงี้ยบอกใส่หนอมใส่หนังแต่เห็นนี่ extra keys ค่ะชมเตลบกอันนี้แต่เห็นเอาติเตมอเราชมบกคีย์บอร์ดตักมันห้องตองวันโมยKeychron K4 มอ mechanical keyboard version 2ตานี่ให้คอยรวมเลยตกนี่นุ่งละมาเฮียนให้อากรรมการนะให้ stage นี้นะมันนี่ให้มีเลยให้มอมาก็อย่าริดเด็กนั่นไม่เป็นกรรมการแล้วไอ้มากับคีย์บอร์ดโปรฮิเมคานิคอลเท่าวันนี้ให้เจ้าsize ที่หัน compare แต่ไม่ไอ้ทุยเลยสิเห็นมั้ยไอ้ compact ตานี่ส่วนอันคีย์บอร์ดเฮียนี่ K4 แล้วฮานี่นัมเป็ดเต็มแล้วเฮียนัมตา compact เฮียนมั้งมาเซ่นัมเป็ดที่ number หันสุดโดนเฮียนี่อันนมเพียงอันวางนี่นัมเป็ดเต็มแล้วก็จะอันวมกันแล้วตาจะวางเฮียนี่นัมเป็ดเต็มกับเตียถึงส่วนเฮียคีย์บอร์ดตาจูอันนี้โมยันนี้very very beautiful a switch here get on อันนี้มั้งกันแล้วช่วยชินังไอ้ไล่ที่ Mac ที่ซับเดินเตะ command เตะออกมามั้งค่ะ Windows ช่วยในการฟังเราตาติดขันให้ brown switch ค่ะอันนี้ตาให้มีเห็นนี่ altar นี่จนการฟังตอนตาใน Windows กันนี่วางอินเห็นมั้ยการนี้ Mac ก็ได้ยังไงใน compatible บอกก็การนี้พอตนะ unboxing จะจวน
review type เด็กตัวเต้ test เต้กันนี่ชินโดนบอกกันนี่อ๋อฮีคีย์บอร์ดที่ wireless อันนี้ใส่ตรงข้างให้ type C ปนconnect ให้มั้งเห็นไรเห็นนี่type C connect นั่นแหละ bluetooth และ mac ที่เวลขามี switch นะคะบอกตาข้าบอกให้เอ็งมาแล้ววะส่วน bluetooth อันนี้นางยินต้องกุลังคาดสมมติจะบางส่วนให้ฉันก็เลยมั้งให้ก็เทสป่าโดนนี่ให้ bluetooth ต้องกุลังฉันให้เทสป่าคนนี้นั่นกับมังชินโดนอ๋อส่วนคีย์บอร์ดใช่ไหมให้มี version Gitron switch brown ค่ะกันติดตาส่วนให้มีเองเราaluminium frame ค่ะอันนี้บอกอ๋อให้มีค่ะมอยบีกตานี่มัน connect well ชินังกัน switch on ชินังแบตเตอรี่มังจะมาว้าวที่หัน RGB backlight บอกว่าอามาเองบอกว่ามาส่วนอะไรเอ็นด้านจะช่างค่ะบอกตาอะไรเมียเฮียนินอ๋อที่การ combination ช่างค่ะเว้ยนี่จ้ะถ้าจะกัน test บักลงกัน connect ชินังคอมพิวเตอร์Bluetooth kan ka connect ke zo to mo chu ti RGB choi ri le la ti hian ka type chin don ni chat mail khóc này chat mail phia na delay vak pon ka shelo Bluetooth khamo hai word ne na neng lo khaninสุดที่เอ็มมินไอของเราครับดังลำนักก็เชก็ฟีลวักเรานี่นี่ RGB mode ช่างอันนี้ค่ะ Keychron K4 version 2ตัวนี้typing sound ค่ะก็ไม่ไรไหนเตะกันด่าชินนังก็มอกันง่ายละชินตอนเนี้ยอันนี้ลุยให้ริกดันให้ที่ฮันไลท์เองเราเองมั้งกับคีย์บอร์ดมาสานเองอันนี้ตาประกาศมาสะสมที่ G512 Logitech อันนี้มั้งอันนี้ Keychron K4 ค่ะ Keychron K4 จูเนีย compact มั้งให้คีย์บอร์ดมาสานเห็นเตะจอกเสียให้หมดให้มั้งมาเสร็จแล้วup down ที่เวลที่เห็นบิจิลแต่ว่ามันชันหลอดจวนนี้บ่อยหลักไม่เท่านี้มั้งนำไปตัดเป็น0ที่ไล่ได้ว่าค่อยคูณรวมตัวประมาณเพราะจะนี่เสียgaming keyboard อันนี้ชันหรอวะค่ะอันนี้Keychron ชาดอน